ปีกปีกไก่แสนอร่อยของบัฟฟาโลที่จริงฉันเคยกินมันที่เมืองบัฟฟาโลด้วยนะชอบมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันทั้งร้อนแล้วก็เผ็ดเฮ้ยโทษทีนะไม่ใช่ปีกแบบนั้นหรอเครื่องบินปีกเครื่องบินน่ะหรอใช่เข้าใจละโอเคมาเริ่มกันใหม่นะเอาเลยแม้ว่าคุณจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเครื่องบินแต่คุณก็รู้ว่าปีกเป็นส่วนสำคัญของระบบทั้งหมดใช่ไหมเพราะมันเป็นไอเดียที่เราได้มาจากนกแต่คุณรู้ไหมว่าสายการบินที่ขับเคลื่อนด้วยหนอนน่ะคงน่าดูพิลึกอยากลองดูไหมล่ะถ้าไม่นับว่ามันไม่มีขนนกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่วิศวกรทำในการออกแบบดั้งเดิมคือปีกเครื่องบินนั้นไม่ขยับหรือเปล่านะปีกของเครื่องบินอาจไม่กระพือแต่แน่นอนว่ามันสามารถโค้งงอได้ในความเป็นจริงมันโค้งงอได้ค่อนข้างมากแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าแข็งและไม่ยืดหยุ่นก็ตามอะไรเป็นสาเหตุและปีกเครื่องบินโค้งงอได้มากแค่ไหนก่อนที่มันจะหักหากคุณเคยนั่งเครื่องบินแล้วก็เห็นวิวเป็นปีกเครื่องคุณอาจสังเกตเห็นว่าพวกมันจะเด้งขึ้นเล็กน้อยในช่วงที่เครื่องบินตกหลุมอากาศคงจะดูน่ากลัวถ้าคุณไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ใช่คนที่ใช้เวลาอยู่บนเครื่องบินบ่อยๆนักปีกกำลังจะหักเหมือนกิ่งไม้ที่ปลิดปลิวอย่างนั้นหรือเปล่าข่าวดีคือไม่หรอกปีกไม่ได้กำลังจะหักและบินออกไปจากตัวเครื่องที่จริงแล้วเป็นเพราะพวกมันงอได้ทำให้ปีกเครื่องบินไม่หักเนื่องจากปีกเป็นส่วนของเครื่องบินที่ทำให้ตัวเครื่องลอยอยู่ได้พวกมันจึงต้องรับน้ำหนักได้มากดังนั้นแทนที่จะแข็งปีกของเครื่องบินสมัยใหม่จะได้รับการออกแบบให้ทำงานเหมือนกับสปริงลองนึกภาพปีกเป็นเหมือนโชคอัพในรถยนต์เมื่อคุณขับรถผ่านลูกระนาดมันจะดูดซับแรงกระแทกส่วนใหญ่ทำให้คุณนั่งได้สบายขึ้นคุณอาจยังรู้สึกสั่นเล็กน้อยแต่ก็ไม่เท่ากับถ้าคุณไม่มีโชคอัพเลยหากปีกของเครื่องบินแข็งแม้แต่การตกหลุมอากาศเบาๆก็จะทำให้เครื่องบินสั่นคลอนไปทั้งลำแล้วจะทำให้ควบคุมเครื่องบินได้ยากขึ้นโดยเฉพาะกับเครื่องบินขนาดใหญ่เช่นเครื่องบินโดยสารยังรวมไปถึงว่าโครงสร้างที่แข็งจะทำให้ปีกเครื่องมีแนวโน้มที่จะหักและแน่นอนว่าน้ำอัดลมและเพรสโซ่ที่คุณกำลังกินนั้นจะสาดไปทั่วตัวคุณและคนที่อยู่ถัดจากคุณและเขาก็คงไม่มีความสุขกับมันเหมือนกันลองคิดดูคอนกรีตจะร้าวและแตกเป็นเสี่ยงๆในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวแต่สิ่งปลูกสร้างด้วยไม้จะยังคงอยู่มีเจดีย์ญี่ปุ่นที่รอดมาได้หลายศตวรรษในสถานที่ที่มีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเพราะไม้เหล่านี้โค้งงอได้แทนที่จะหักนี่คือเหตุผลที่นักออกแบบอาคารที่ทนต่อแผ่นดินไหวมุ่งเน้นไปที่การหาวิธีทำให้โครงสร้างมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแทนที่จะพยายามต้านทานการสั่นสะเทือนด้วยความแข็งเพียงอย่างเดียวมันไม่ใช่เพราะการสั่นสะเทือนที่ทำให้สิ่งต่างๆพังทลายลงแต่เป็นเพราะการไม่สามารถเคลื่อนที่ไปกับแรงสั่นสะเทือนได้ต่างหากจำไว้ว่าในครั้งต่อไปที่คุณโต้เถียงกับเพื่อนแน่นอนคุณอาจจะรู้ว่ามู่หลานเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แสนดีที่สุดแต่บางครั้งมันก็ดีกว่าที่จะตามน้ำขอโทษด้วยนะเอลซ่าแต่ปีกเครื่องบินยังคงมีความยืดหยุ่นได้ยังไงโดยไม่งอทุกครั้งที่เครื่องบินต้องหักเลี้ยวจะมีอะไรที่แข็งแรงพอที่จะรองรับเครื่องบินหลายพันปอนด์ในขณะที่ยังคงยืดหยุ่นพอที่จะทำให้เครื่องบินมีเสถียรภาพอยู่ได้เครื่องบินยุคใหม่มีบางสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับพวกมันเกี่ยวกับปีกโดยเฉพาะสิ่งแรกและสำคัญที่สุดก็คือเรื่องวัสดุคุณอาจเคยได้ยินว่าเครื่องบินส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียมและถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปบนท้องฟ้าในเครื่องบินปีก2ชั้นในช่วงต้นศตวรรษที่20นั่นก็เป็นเรื่องจริงของเครื่องบินทุกลำในยุคนั้นนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างเครื่องบินจากกระป๋องโซดาเก่าได้อย่างน้อยก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษอลูมิเนียมเกรดอากาศยานเป็นโลหะที่ผสมอลูมิเนียมและสังกะสีและบางครั้งก็ผสมโลหะอื่นๆด้วยเช่นทองแดงแมกนีเซียมและตะกั่วงั้นหรอในเครื่องบินนะใช่แล้วกระบวนการนี้ส่งผลให้วัสดุมีความแข็งแรงเท่ากับเหล็กแต่มีน้ำหนักเบายืดหยุ่นและทนทานต่อการเกิดสนิมได้ดีมันช่วยยื่นภาษีฉันด้วยได้ไหมเนี่ย แค่หยอกเล่นนะการเพิ่มความแข็งแรงของปีกเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าสปาร์ซึ่งเป็นแท่งโลหะที่วางขนานไปตามความยาวของปีกเครื่องบินมันมีประโยชน์2อย่างคือพยุงปีกเมื่อเครื่องบินอยู่บนพื้นดินและพยุงตัวเครื่องเมื่ออยู่บนอากาศการออกแบบและจำนวนของสปาร์จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้ผลิตและประเภทของเครื่องบินที่พวกเขากำลังออกแบบแต่หลักการพื้นฐานยังคงเหมือนเดิมโดยทั่วไปสปาร์ทำจากอลูมิเนียมเช่นเดียวกับส่วนที่เหลือของเครื่องบิน
อย่างไรก็ตามนั้นไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ใช้วัสดุที่แปลกใหม่อื่นๆเลยเครื่องบินขับไล่ไอพ่นบางลำเช่น American F-15 Eagle มีสปาที่ทำจากไทเทเนียมและเครื่องบินรุ่นใหม่จำนวนมากที่ประกอบด้วยวัสดุต่างๆที่ออกแบบมาเป็นพิเศษซึ่งรวมถึงส่วนประกอบต่างๆเช่นคาร์บอนไฟเบอร์เกรดอากาศยานและเคฟลาร์แบบที่ใส่ในเสื้อกันกระสุนที่ตำรวจใส่น่ะแต่ไม่ใช่ว่าคุณควรจะไปรอบๆสนามบินแล้วก็โจมตีเครื่องบินด้วยกระสุนอะไรก็ตามนะนั่นเป็นวิธีที่เร็วในการหาเรื่องให้ตัวเองและหน่วยงานด้านความปลอดภัยการท่าจะตั้งคำถามกับคุณอย่างจริงจังแน่ๆเมื่อคุณตื่นขึ้นมาน่าตกใจจริงๆอย่างไรก็ตามประเด็นของฉันคือปีกที่ขยับได้เป็นเรื่องปกติและไม่มีอะไรต้องกังวลตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้มีวิธีเดียวที่ปีกของเครื่องบินจะหักได้นั่นคือถ้าสายการบินที่เป็นเจ้าของนั้นมีความผิดเนื่องจากความประมาทที่ไม่น่าให้อภัยเมื่อพิจารณาถึงการทดสอบและการตรวจสอบเครื่องบินที่ครอบคลุมและดำเนินการอยู่เป็นประจำจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เครื่องบินที่จะไม่เหมาะทำการบินจะได้รับอนุญาตให้นำขึ้นสู่ท้องฟ้าได้นี่อาจครอบคลุมเครื่องบินแต่มันก็ไม่ใช่วัตถุเพียงอย่างเดียวที่มนุษย์สร้างขึ้นและบินอยู่บนท้องฟ้าจะเห็นได้ชัดว่าเรือเหาะและบอลลูนนั้นไม่มีปีกให้ต้องเป็นห่วงแต่เฮลิคอปเตอร์ล่ะโดยทั่วไปแล้วใบพัดก็เป็นปีกที่หมุนอยู่ไม่ใช่หรองั้นก็หมายความว่ามันก็ควรจะมีปัญหาเดียวกันโดยพื้นฐานใช่ไหมแน่นอนใช่เลยเช่นเดียวกับปีกของเครื่องบินใบพัดเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้แข็ง 100% หรอกมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าอีกและจะลู่ลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่บนพื้นดินเมื่อใบพัดเริ่มหมุนมันจะสร้างแรงยกในลักษณะเดียวกับปีกของเครื่องบินพวกมันยืดออกในขณะบินเนื่องจากการเคลื่อนไหวที่สูงขึ้นและน้ำหนักของตัวเครื่องที่อยู่ตรงกลางความยืดหยุ่นในใบพัดทำหน้าที่เดียวกันกับปีกเครื่องบินคือการลดผลกระทบจากการสั่นสะเทือนและทำให้ควบคุมตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกับปีกเครื่องบินใบพัดทำจากอลูมิเนียมคาร์บอนไฟเบอร์หรือเคฟลาร์และมีสปาร์กิ้งแข็งวางขนานไปตามความยาวของใบพัดครั้งต่อไปที่คุณขึ้นเครื่องบินข้ามมหาสมุทรอย่าตกใจเมื่อเห็นว่าปีกมันขยับเล็กน้อยมันอาจดูไม่เป็นเช่นนั้นแต่พวกมันทำงานตรงตามหน้าที่อย่างแน่นอนแล้วคุณรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับการบินบนท้องฟ้าโดยรู้ว่าปีกไม่น่าจะหักก่อนเวลาไหมถ้าคุณสามารถขับเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินได้จะเป็นยังไงนะคุณอยากจะขับ F-18 หรือเครื่องบินปีก2ชั้นกันล่ะบอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะเฮ้หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้กดไลค์คลิปนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณดูด้วยแต่อย่าเพิ่งบินหนีไปซะก่อนล่ะเรามีอีกมากกว่า 2,000 คลิปเจ๋งๆรอให้คุณดูอยู่แค่เลือกคลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายหรือขวาลองดูแล้วก็สนุกไปกับมันสิอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส